ขึ้นชื่อว่าหนังที่เสนอเหตุการณ์ระทึกกลางทะเลผู้ชมอย่างเราคงต้องตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เห็นฉากมารตภัยของท้องทะเลที่น่าขนลุกหรือสถานการณ์ลุ้นระทึกที่เราต้องเอาใจช่วยตัวละครที่ต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้รอดตายกลางทะเลไม่ว่าจะเป็นหนังอย่าง The Perfect Storm The Shallows หรือ Open Water รวมทั้งหนังมารตภัยเรื่องล่าสุดที่กำลังจะเข้าฉายเรื่องนี้ Adrift รักเธอฝ่าเฮอริเคนมาทำความรู้จักกับเรื่องราวของ Adrift กันก่อนไปดูภาพยนตร์กันเต็มๆในโรงภาพยนตร์ Adrift สร้างจากเหตุการณ์จริงของคู่รักนักผจญภัยแทมมี่โอแฮมและริชาร์ดชาร์ปที่ออกเดินทางด้วยเรือใบขนาด 44 ฟุตข้ามมหาสมุทรเป็นระยะทาง 4,000 ไมล์จากเกาะตาฮิติไปยังชายฝั่งเมืองซานดิเอโกแคลิฟอร์เนีย How would you like to sail the Hosanna to California first? What do you think? I think 4,000 miles is insane. I'm not going anywhere without you. Come sail with me. ซึ่งจริงๆแล้วทริปนี้ควรจะเป็นทริปสุดโรแมนติกเหนือท้องทะเลที่สวยบาดตาบาดใจแต่ทุกสิ่งกลับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเมื่อเรือของทั้งคู่ต้องเจอเฮอริเคนระดับ 4 และคลื่นยักษ์สูงถึง 40 ฟุตโจมตีแบบไม่คาดคิดจากทริปล่องเรือในฝันกลับกลายเป็นการเอาชีวิตรอดจากมหาสมุทรสุดลูกหูลูกตาแต่บทสรุปจะเป็นยังไงเราไปรอติดตามกันในโรงภาพยนตร์ 26 กรกฎาคมนี้ Adrift รักเธอฝ่าเฮอริเคนขนทีมงานคุณภาพแน่นปึกมาร่วมงานกันเพียบทั้ง2นักแสดงนำที่แจ้งเกิดจากหนังแฟรนไชส์ฟอร์มยักษ์และหนังโรแมนติกขวัญใจคนดูนั่นคือเชลีน วูดลีย์จาก The Divergent Series และ Fault in Our Stars กับนักแสดงหนุ่มอังกฤษสุดหล่อแซม คลาฟลินจาก The Hunger Games Catching Fire และ Me Before You โดยทั้งคู่ต้องถ่ายทำกันบนเรือจริงๆกลางทะเลนานถึง 14 ชั่วโมงต่อวันและต้องเจออุปสรรคทั้งเมาคลื่นแสงแดดร้อนระอุรวมทั้งฝูงฉลามที่ว่ายอยู่ใกล้ๆ Adrift ยังเป็นฝีมือการกำกับของบัลทาซ่า คอมาเกอร์ผู้กำกับที่เชี่ยวเรื่องราวของมหันตภัยธรรมชาติจากผลงานเรื่อง Everest และ The Deep ร่วมด้วยโรเบิร์ต ริชาร์ดสันผู้กำกับภาพผู้ชนะ 3 รางวัลออสการ์และทีมเทคนิคพิเศษจากอวตารและ Gravity ที่ทั้งหมดยกกองไปถ่ายทำกันกลางทะเลที่สวยที่สุดในโลกหมู่เกาะฟิจิทางตอนใต้ของออสเตรเลียโลเคชั่นเดียวกับหนังติดเกาะอย่าง Castaway We're thousands of miles from land. And needle in a blue haystack. แพ็กเกจดาราและทีมงานพร้อมขนาดนี้บวกกับเรื่องราวที่ทั้งตื่นเต้นและกินใจพลาดไม่ได้กับ Adrift รักเธอฝ่าเฮอริเคน